The performance out here has been nothing but sensational. และนี่คือการปะทะครั้งยิ่งใหญ่ของสองยักษ์แห่งท้องทะเลในมุมหนึ่งคือ USS Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกตัวแทนของอำนาจทางการทหารสหรัฐที่สะท้อนถึงศตวรรษแห่งความก้าวหน้าและในอีกมุมหนึ่งคือฟูเจียนคำตอบของจีนที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเพื่อประกาศศักดาบนเวทีมหาสมุทรนี่ไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบเรือบรรทุกเครื่องบินแต่มันคือการแข่งขันเพื่ออำนาจและอิทธิพลระดับโลกสำรวจเบื้องลึกของยักษ์ใหญ่สองลำนี้ไปด้วยกันสงครามบนมหาสมุทรไม่ได้วัดกันแค่ขนาดของเรือหรือพลังงานที่ใช้แต่มันสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง USS Gerald R. Ford คือความภาคภูมิใจของกองทัพเรือสหรัฐสัญลักษณ์ของอำนาจที่ยาวนานกว่า100ปีในขณะที่ฟูเจียนของจีนคือคำประกาศถึงยุคใหม่ที่มหาสมุทรจะไม่ถูกควบคุมโดยมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวทั้งสองลำดูเหมือนกันในภาพรวมแต่กลับถูกออกแบบด้วยปรัชญาและเทคโนโลยีที่แตกต่างกันในคลิปนี้เราจะพาคุณเจาะลึกถึงความล้ำหน้าของระบบปล่อยเครื่องบินประวัติศาสตร์การพัฒนาและบทบาทสำคัญของทั้งสองฝ่ายนี่คือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันเพื่อครองมหาสมุทรและสงครามครั้งนี้อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของการรบทางทะเลไปตลอดกาลกว่า100ปีที่แล้วสหรัฐเริ่มต้นยุคของการบินทางทะเลด้วยการเปิดตัว USS Langley ในปี 1922 ซึ่งถือเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของกองทัพเรือมันอาจดูเรียบง่ายด้วยดาดฟ้าไม้และเครื่องบินที่มีเพียงไม่กี่ลำแต่สิ่งนี้ได้จุดประกายความคิดใหม่การสร้างฐานทัพลอยน้ำที่สามารถนำพลังการรบไปได้ทุกที่ในโลกความสำเร็จของ USS Langley ได้พัฒนาจนถึงจุดที่เปลี่ยนเกมในสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อเรือบรรทุกเครื่องบินได้กลายเป็นกำลังสำคัญในการต่อสู้สหรัฐได้นำเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์มาใช้จนเป็นผู้นำในสงครามทางทะเลและวันนี้ USS Gerald R. Ford ยืนอยู่ในจุดสูงสุดของวิวัฒนาการนั้นมันไม่ได้เป็นแค่เรือบรรทุกเครื่องบินแต่เป็นสุดยอดของวิศวกรรมทางทหารสร้างขึ้นเพื่อรองรับการต่อสู้ในอนาคตด้วยขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกและระบบพลังงานนิวเคลียร์ที่สามารถใช้งานได้ถึง50 ปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเทคโนโลยีเด่นอย่าง EMAL ที่เปลี่ยนวิธีปล่อยเครื่องบินจากเดิมที่ใช้ไอน้ำมาเป็นระบบแม่เหล็กไฟฟ้าที่เร็วและแม่นยำกว่าพร้อมด้วยลิฟต์ขนส่งอาวุธที่เร็วที่สุดในโลก USS Gerald R. Ford ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสงครามแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นผู้นำของสหรัฐในมหาสมุทรและเป็นตัวแทนของประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของการป้องกันและขยายอำนาจทางทะเลในขณะที่สหรัฐใช้เวลากว่า100ปีในการพัฒนากองเรือบรรทุกเครื่องบินจีนเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางในเส้นทางนี้เมื่อไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาจุดเริ่มต้นของจีนในยุคของเรือบรรทุกเครื่องบินเริ่มจากเหลียวหนิงซึ่งเป็นเรือเก่าของโซเวียตที่จีนซื้อมาจากยูเครนในช่วงปี 1998 เหลียวหนิงไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรบโดยตรงแต่จีนมองเห็นมันเป็นห้องทดลองลอยน้ำเพื่อศึกษาและทำความเข้าใจเทคโนโลยีของเรือบรรทุกเครื่องบินหลังจากการปรับปรุงครั้งใหญ่และการฝึกฝนอย่างเข้มข้นจีนจึงเริ่มมีความมั่นใจในการสร้างเรือของตัวเองจากนั้นในปี 2022 ฟูเจียนก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรือรบแต่เป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมทางทหารของจีนฟูเจียนได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบของทั้งอเมริกาและรัสเซียแต่ถูกปรับแต่งให้เหมาะกับยุทธศาสตร์ของจีนด้วยขนาดที่ใหญ่โตและดาดฟ้าบินที่สามารถรองรับเครื่องบินรบจำนวนมากฟูเจียนถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของจีนในด้านการพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินแม้จะยังคงใช้ระบบปล่อยเครื่องบินแบบสตีมแคทาพอลหรือระบบที่ใช้แรงดันไอน้ำเพื่อเร่งความเร็วแต่ฟูเจียนถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ใกล้บ้านเช่นทะเลจีนใต้ซึ่งจีนต้องการสร้างความได้เปรียบในภูมิภาคฟูเจียนไม่ได้เป็นเพียงแค่เรือรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของการแสดงพลังอำนาจทางทะเลของจีนที่พร้อมจะท้าทายมหาอำนาจอื่นๆเริ่มจากระบบปล่อยเครื่องบิน USS Gerald R. Ford ใช้ EMAL หรือระบบแม่เหล็กไฟฟ้าที่ล้ำสมัยและช่วยให้ปล่อยเครื่องบินได้รวดเร็วแม่นยำและรองรับเครื่องบินรุ่นใหม่ได้หลากหลายกว่าขณะที่ฟูเจียนใช้ระบบสตีมแคทาพอลแบบดั้งเดิมซึ่งแม้จะดูเป็นรองแต่กลับมีความน่าเชื่อถือสูงในสถานการณ์ที่ไม่ซับซ้อนและเหมาะสำหรับเครื่องบินรบอย่าง J-15 ที่จีนใช้อยู่ในปัจจุบันต่อมาคือระบบลิฟต์ฟอร์ดใช้ลิฟต์แม่เหล็กไฟฟ้า11ตัวซึ่งทำงานได้รวดเร็วมากส่วนฟูเจียนใช้ลิฟต์ไฮดรอลิกที่ผ่านการทดสอบและใช้งานได้ดีมาแล้วหลายครั้งในเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นก่อนสิ่งนี้สะท้อนถึงแนวคิดของจีนที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีทีละขั้นตอนโดยเน้นความเสถียรและลดความซับซ้อนด้านพลังงานและระยะปฏิบัติการฟอร์ดใช้พลังงานนิวเคลียร์ที่ให้ระยะการปฏิบัติการยาวนานแต่ฟูเจียนซึ่งใช้พลังงานแบบดั้งเดิมก็มีจุดแข็งในบริบทของภูมิภาคเนื่องจากจีนสามารถพึ่งพาท่าเรือ
และการสนับสนุนทางบกในทะเลจีนใต้ได้อย่างเต็มที่ทำให้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาระบบนิวเคลียร์ในทันทีในด้านระบบป้องกันตัว Ford มาพร้อมเทคโนโลยีชั้นนำเช่นขีปนาวุธ RAM ระบบป้องกันระยะประชิดที่ถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือหรือโดรนนอกจากนี้ยังมีระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยฟูเจียนเองก็ไม่ด้อยไปกว่าในด้านนี้โดยมีระบบป้องกันขีปนาวุธที่พัฒนามาเพื่อรับมือภัยคุกคามในภูมิภาคและยังสามารถพึ่งพาความสนับสนุนจากฐานทัพบนแผ่นดินใหญ่ได้ในด้านฝูงบินบนเรือ Ford ใช้เครื่องบิน F-35 ที่มีเทคโนโลยีสเตลท์ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และระบบปฏิบัติการขั้นสูงส่วนฟูเจียนใช้ J-15 Fighter ที่พัฒนามาจากการออกแบบของโซเวียตแม้ J-15 จะไม่มีเทคโนโลยีสเตลท์แต่ก็เหมาะสมกับกลยุทธ์ของจีนที่เน้นการปฏิบัติการในภูมิภาคใกล้บ้านเช่นทะเลจีนใต้ซึ่งมีการสนับสนุนจากฐานทัพอากาศบนแผ่นดินใหญ่อย่างใกล้ชิด USS Gerald R. Ford และฟูเจียนถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ที่แตกต่างกัน Ford เน้นการปฏิบัติการระยะไกลที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำสมัยและความยืดหยุ่นสูงในขณะที่ฟูเจียนถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับยุทธศาสตร์ของจีนในภูมิภาคโดยใช้ทรัพยากรที่มีอย่างเต็มประสิทธิภาพ USS Gerald R. Ford และฟูเจียนไม่ได้เป็นเพียงเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานทางการเมืองและยุทธศาสตร์ของทั้งสองประเทศเริ่มจาก USS Gerald R. Ford เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นของสหรัฐในการรักษาความเป็นผู้นำทางทหารและการปกป้องเสรีภาพในการเดินเรือในมหาสมุทรทั่วโลกโดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก Ford ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางการรบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมในการตอบสนองต่อภัยคุกคามในทุกพื้นที่ของโลกเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอย่าง Ford ถูกใช้เพื่อป้องปรามความขัดแย้งกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรและสร้างความมั่นใจว่าเส้นทางการค้าทางทะเลจะยังคงเปิดกว้างในขณะเดียวกันฟูเจียนคือสัญลักษณ์ของการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคโดยเฉพาะในทะเลจีนใต้ซึ่งจีนมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของอธิปไตยและผลประโยชน์สำคัญการมีฟูเจียนแสดงให้เห็นว่าจีนไม่ต้องการพึ่งพาเพียงกองกำลังภาคพื้นดินแต่ยังต้องการควบคุมมหาสมุทรในภูมิภาคเพื่อสร้างเขตอิทธิพลที่แข็งแกร่งทะเลจีนใต้ไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางการค้าแต่ยังเป็นพื้นที่ที่จีนต้องการพิสูจน์ว่าสามารถท้าทายอำนาจของสหรัฐและประเทศพันธมิตรที่เคลื่อนไหวในพื้นที่นี้การแข่งขันระหว่าง Ford และฟูเจียนจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือความสามารถทางการรบแต่มันคือการแสดงออกถึงยุทธศาสตร์ในระดับโลกและภูมิภาคที่ทั้งสองประเทศพยายามสร้างความได้เปรียบในเกมการเมืองและอำนาจที่ครอบคลุมมหาสมุทร Ford เป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่สหรัฐสั่งสมมาตลอดศตวรรษมันสามารถปฏิบัติการได้ในทุกสมรภูมิไม่ว่าจะใกล้หรือไกลจากบ้านขณะที่ฟูเจียนเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยานของจีนที่ต้องการแสดงอำนาจในระดับภูมิภาคโดยเฉพาะในทะเลจีนใต้แม้ทั้งสองลำจะมีความแตกต่างในด้านเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์แต่สิ่งที่ชัดเจนคือทั้ง Ford และฟูเจียนเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในสงครามทางทะเลที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและการเมืองการแข่งขันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นอนาคตของสงครามทางทะเลจะเปลี่ยนไปเพียงใดเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นเรือดำน้ำสเตลท์หรือเรือบรรทุกเครื่องบินไร้คนขับอาจเข้ามาเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ